ไม่ว่าพี่จะดูที่ ranking ไหนก็ตาม Harvard will always อยู่ที่อันดับหนึ่งปี Fresh เขารับ1คนครับเท่าที่ Fresh รู้นะเขาก็จะรับประมาณปีละคน2คนบางปีไม่รับเลยก็มีซึ่งที่ Fresh ติดเนี่ยมีทั้ง Harvard Stanford Cambridge ทำไมใน3 U เนี่ย Fresh ถึงเลือก Harvardแต่อย่างหนึ่งที่ Fresh คิดว่านักเรียนที่ Harvard เขาค่อนข้างเก่งเนี่ยคือเขาค่อนข้างแบบรู้จักตัวตนเองดีอะ competition มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับในทางกลับกันเรามองว่าแบบมันเป็นเหมือน motivation มากกว่าสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ Channel อยู่ดีๆนะครับวันนี้จะเป็นเอพิโซดพิเศษซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราได้ทำท็อปิกหนึ่งไปก็คือ West Coast versus East Coast แต่วันเนี้ยเราจะมาเจาะลึก1มหาลัยซึ่งมหาลัยเนี่ยไม่ใช่มหาลัยธรรมดาเพราะว่าเป็นมหาลัยที่หลายๆสถาบันในการจัด ranking เนี่ยนับว่าเป็นมหาลัยอันดับ1ของโลก ซึ่งวันเนี้ยก็จะมีน้อง Fresh ที่จะมาเป็นคนเล่าถึงประสบการณ์ที่ Harvard เนาะซึ่ง Fresh ก็คือถ้าเล่าคร่าวๆคือ Fresh จบจาก Harvard มาเป็น Harvard Undergrad ก็คือต้องจบตั้งแต่ป.ตรีแล้วก็จบป.โทด้วยก็เดี๋ยวให้ Fresh ลองแนะนำตัวหน่อยครับครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณพี่ซันที่เชิญมาเป็น guest ใน channel วันนี้นะครับFresh เรียนเหมือนที่พี่ซันพูดก็คือเรียนจบทั้งปริญญาตรีแล้วปริญญาโทในที่ Harvard เพิ่งจบมา2 เดือนที่แล้วครับจบมาใหม่ๆเลยFresh เรียนใน undergrad เรียนด้าน computer science กับ philosophy ครับปรัชญาแล้วก็สำหรับปริญญาโท Fresh เรียนด้าน computer science วันนี้ก็ดีใจที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียน Harvard ให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ครับก็คือ Fresh เรียนตรี3 ปีแล้วโท1 ปีเหรอใช่ครับมันจะเป็นโปรแกรม join ได้ทั้ง2ก็คือเร็วมากใช่4 ปีจบได้โทด้วยที่ Harvard เนาะเริ่มก่อนแล้วกันเกริ่นก่อนแล้วกันว่าปกติไม่ว่าพี่จะดูที่ ranking ไหนก็ตามเนาะหลายๆสถาบันทั้ง QS World Ranking หรือ Time หรือพวกแบบที่เป็นสถาบันจัด ranking ดังๆเนี่ย Harvard will always อยู่ที่อันดับ1ก็คือ rank ที่1ตลอดเลยหรือไม่ที่1ก็ท็อป2ท็อป3ของโลกเนี่ยครับคือในมุมของการ ranking เนี่ย Fresh พอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไม Harvard ถึงแบบ rank สูงมากๆได้ครับอันนี้ Fresh คาดว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าก็อาจจะมีหลายสาเหตุอยู่นะครับเพราะว่า ranking พวกเนี้ยเขาก็ดูหลายปัจจัยคิดว่าอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเกี่ยวกับเรื่อง research ก็คือ Harvard เนี่ยก็เป็น research university ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในสาขาแบบ economics หรือว่า biology Harvard เนี่ยก็จะมี research output ที่ค่อนข้างสูงจะคุณภาพ research เนี่ยจะติดอันดับต้นๆในโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็น1ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเข้ามหาลัยเนี่ยก็เป็นมหาลัยที่เข้ายาก Fresh หรือว่า ranking พวกนี้ก็จะดูถึงความเข้ายากดูถึงprestige ใช่ไหมครับเกี่ยวของมหาลัยด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ Fresh คิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็คือ Harvard เนี่ยเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอเมริกาเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะสร้างให้ Harvard เหมือนเป็นมหาลัยที่โด่งดังขึ้นชื่อใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นใน pop culture หรือว่าอะไรเงี้ยคนเขาก็จะมักมองถึง Harvard ว่าเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าหลากหลายปัจจัยเนี้ยก็ส่งเสริมให้ ranking พวกเนี้ยเขามักจะให้ Harvard เป็นอันดับต้นๆครับอันนี้คือเก่าแก่สุดในประเทศจริงเหรอคือพี่ไม่รู้เนี่ยครับคือ Harvard เนี้ยก่อตั้งแต่ปี1636ว้าว400 ปีนะเกือบ400 ปีแล้วเกือบ400 ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นมหาลัยที่แบบเก่าแก่เท่าประเทศอเมริกาเลยก็ว่าได้ครับโอเคซึ่งเดี๋ยวยังไงเรากลับมาคุยเรื่องการเข้ายากเนี่ยเดี๋ยวจะมีการถาม Fresh ละกันแต่คืออยากถาม Fresh นิดนึงเพราะว่าเราเข้าใจเนาะว่า Fresh ตอนสมัครมหาลัยเนี่ยสมัครไปหลายที่มากซึ่งที่ Fresh ติดเนี่ยมีทั้ง Harvard Stanford แล้วก็ Cambridge ถูกไหมครับซึ่ง3ที่เนี่ยถ้าเกิดจะบอกผู้ชมทางบ้านหลายคนเนาะก็คือว่าเป็น3มหาลัยที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ท็อป5หรือท็อป10ของโลกตลอดก็คือสูงมากๆและปกติการเข้าได้แค่แม้แต่ที่เดียวเนี่ยก็คือโคตรเก่งแล้วเนี่ยแล้วคือ Fresh ติด3ที่เลยเนี่ยก็คือสุดยอดมากเนาะคราวนี้จะถาม Fresh ว่าทำไมใน3 U เนี่ย Fresh ถึงเลือก Harvard ครับ Fresh คิดว่าสาเหตุหนึ่งที่สำคัญในการเลือกของ Fresh ก็คือความหลากหลายในการ study คือ Harvard เนี่ยเป็น liberal arts college ใช่ไหมครับซึ่งแปลว่านักเรียนเนี่ยสามารถเลือกเรียนได้หลายๆวิชาแม้แต่วิชาที่
อยู่นอกเมเจอร์ของตัวเองใช่ไหมครับมันจะซึ่งการได้ที่มาเรียน Harvard เนี่ยก็จะมีโอกาสให้เราได้ทดลองเรียนแบบหลายๆวิชาหลายๆ department ต่างๆใช่ไหมครับซึ่งสำหรับตัว Fresh เองตอนที่อยู่ไฮสคูลกำลังจะไปมหาลัยเนี่ยก็คือยังเรียกได้ว่าไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับก็คืออยากลองเรียนหลายๆแบบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคิดว่า Harvard ก็เป็นมหาวิทยาลัยนึงที่เปิดประตูให้เราได้ลองแบบสัมผัสหลายๆเมเจอร์เพราะ Harvard เนี่ยคือก็ค่อนข้างสตรองทุก department ใช่ไหมครับใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอันนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เลือก Harvard อีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คือเป็นคนชอบ East Coast ชอบตัวเมืองบอสตันโดยเฉพาะนะครับคือก่อนหน้านั้นก็คือเคยไปวิสิตแล้วก็คิดว่าบอสตันเป็นเมืองที่มันน่าอยู่โดยเฉพาะสำหรับวัยแบบนักศึกษาเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นคิดว่าโลเคชันเนี่ยก็เป็นอีกอย่างนึงที่สำคัญดีเหมือนกันครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คือที่ Harvard เนี่ยจะมีคนค่อนข้างหลากหลายต่างแบบเชื้อชาติแต่ diversity ที่ Harvard เนี่ยจะค่อนข้าง strong ครับโดยเฉพาะในด้านแบบเชื้อชาติเนี่ยคือจะมีคนต่างชาติเยอะ international student ที่ Harvard เนี่ยค่อนข้าง strong คนไทยมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะแบบได้เปิดโลกทัศน์เราให้แบบเรียนรู้จากแบบคน culture อื่นๆอะไรเงี้ย background อื่นๆด้วยก็อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยนึงโอเคงั้นเมื่อกี้จริงๆอ่ะFresh พี่พูดถึงว่าการอยู่บอสตันรวมถึงการที่อยู่ที่นั่นมีความ diverse ใช่ป่ะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเป็น topic ที่เดี๋ยวเราจะกลับไปคุยทีนึงเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากถามอ่ะคือการที่ Harvard เนี่ยมันเข้ายากมากๆเนาะแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าจริงป่ะนะคือพี่เคยได้ยินมาว่าบางปีอ่ะ Harvard รับคนไทยแค่คนเดียวอย่างปี Fresh นี่เขารับกี่คนปี Fresh เขารับ1คนครับเท่าที่ Fresh รู้นะคืออาจจะมีรับมากกว่านั้นก็ไม่อาจไม่รู้ก็เป็นไปได้แต่ว่าที่ Fresh รู้ก็คือมี Fresh คนเดียวครับแล้วก็ใช่ส่วนใหญ่เขาก็จะรับประมาณปีละคน2คนบางปีไม่รับเลยก็มีก็จะแล้วแต่ครับใช่เพราะบางปีได้ยินมาว่า Harvard ไม่รับคนไทยเลยก็มีเหมือนกันคือ0คนเพราะว่า Fresh เป็น1คนในรุ่นของ Fresh แล้วกันที่เป็นคนไทยคนเดียวที่ติดแล้วไป Harvardครับก็น่าจะใช่ก็สุดยอดมากโอเคก็คือจริงๆอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นกันเนาะว่ามันเข้ายากคราวนี้จะถาม Fresh นึงว่าปัจจัยอะไรที่ Harvard ถึงรับน้อยมากเพราะถ้าเกิดพูดถึง stat เนาะคือดูมาประมาณแค่ 3% ที่ติดสมมุติ apply สัก 50,000-60,000 คนเท่าที่พี่ดู stat มาเนาะประมาณแค่ 2,000 คนที่เข้าได้ครับซึ่งจริงๆอ่ะ 50,000-60,000 คนที่สมัครเนี่ยก็จะเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเพราะว่าคนที่ไม่เก่งก็คงไม่ได้สมัคร Harvard มั่วเนาะเพราะมันเข้ายากมากคราวนี้สมัครปุ๊บกว่าจะติดได้เนี่ยมันน่าจะยากมากๆเนาะคือ Fresh ต้องเล่า background ได้ไหมว่า Fresh ใช้คะแนนประเภทไหนคะแนนเท่าไหร่ในการเข้ารวมถึงเขียน essay อะไรยังไงอะครับครับใช่ครับคือในการ apply มหาลัยในสำหรับ undergrad เนี่ยเขาก็จะดูหลากหลายองค์ประกอบในแอปพลิเคชันนะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่อง academic ใช่ไหมครับก็คือพวกคะแนนไม่ว่าจะเป็นคะแนนพวก SAT ACT หรือว่าจะเป็นคะแนนที่เรียนในไฮสคูลจะบางโรงเรียนก็จะมี IB ระบบ IB A level อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับก็คือดูคะแนนพวกนี้ดูเกรด transcript อะไรอันนี้ก็อาจจะเรียกเป็นกลุ่มว่า academic ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็น category นึงก็คืออันเนี้ยก็ดูแน่นอนแล้วก็ให้น้ำหนักกับผลการเรียนค่อนข้างสูงใช่ไหมครับแต่อีกองค์ประกอบที่เหลือเนี่ยก็คือจะดูเกี่ยวกับเรื่อง character ของนักเรียนแต่ละคนนะครับก็คือ character เนี่ยจะสื่อผ่านอะไรก็คือ essay กิจกรรม activity ที่เราทำ award รางวัลที่เราได้รับอะไรเงี้ยนะครับซึ่งองค์ประกอบพวกนั้นก็สำคัญไม่แพ้ academic เลยเพราะว่าเหมือนที่พี่ซันพูดก็คือในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนักเรียนที่แบบเรียกว่าเป็นแบบหัวกะทิเป็นแบบ number one ในโรงเรียน apply เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะรับมาหมดก็คงเยอะไปเขาก็ยังต้องมีวิธีแบบเลือกที่เหลือใช่ไหมครับซึ่งเขาก็จะดูองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องพวก extracurricular ใช่ไหมครับก็คือกิจกรรมที่ทำนอกโรงเรียนอะไรประมาณนี้ด้วยครับซึ่งสำหรับ Fresh ก็มีพวก extracurricular มีแล้วก็ที่ Fresh นำมาเขียน essay อะไรเงี้ยต่างๆก็ส่วนมากก็คือจะทำอยู่นอกโรงเรียนนะครับก็คือFresh ก็มี
ก่อตั้งorganization ของ Fresh เองมีการทำ volunteering การจัดอีเวนต์อะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็น leadership ต่างๆเป็นซึ่งมันก็จะช่วยส่งเสริมโปรไฟล์เราอันนี้ก็คือเป็นครับก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ organization ที่ Fresh เป็นคนก่อตั้งขึ้นเนี่ยเป็นแบบไหนอ่ะพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมได้ครับคือ organization Fresh ก็มีก่อตั้งอยู่2 organization ในตอนที่อยู่ high school นะครับอันนึงก็คือเป็นแอปสำหรับ mental health นะครับก็คือช่วยเยาวชนช่วย youth connect กับแบบ mental health support นะครับแล้วก็อันนั้นก็คือเป็นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง origami ที่ Fresh ทำในตอนนั้นก็คือการพับกระดาษใช่ครับก็คือนำมาต่อยอดทำเป็นโปรเจกต์นะครับซึ่งก็แบบมีประดิษฐ์แบบ origami แบบโมเดลของเราเองแล้วก็เอาไปจดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้ครับก็คือมีการทำแบบเป็นโปรเจกต์สร้างสรรค์ของเราเองอะไรเงี้ยก็คือ Fresh ก็เอาพวกประสบการณ์พวกเนี้ยไปเขียนเอเซ่ถูกไหมครับใช่ครับคือเอเซ่เนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับประสบการณ์ด้านการทำกิจกรรม activity อะไรของเราก็มีหรือจะเป็นประสบการณ์แม้ว่าเกี่ยวกับ personal life เกี่ยวกับชีวิตเราเองก็ได้คือมหาลัยในอเมริกาเนี่ยเขาจะมองเราเป็นแบบภาพรวมเป็นก็คือไม่ได้มองเราแค่เป็นนักเรียนอย่างเดียวแต่คือเป็นคนเลยเป็น character องค์รวมแล้วกันองค์รวมใช่ครับคือดูทุกองศาเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการแบบ live experience ของเราคือประสบการณ์ชีวิตของเราไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันก็สามารถเอามาใช้เขียนเอเซ่ได้คือเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องตัวเราค่อนข้างเยอะใช่ค่อนข้างหลากหลายมุมมองครับเพราะฉะนั้นในการเขียนเอเซ่ Fresh ก็จะมีพูดถึงด้านประสบการณ์ชีวิตต่างๆด้วยบางอย่างที่มันทำให้เรายูนิคเช่นแบบการเป็นคนไทยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันก็สามารถทำให้เราแบบโดดเด่น outstanding ได้เข้าใจแต่ยังไงก็ตามอ่ะเรื่องคะแนนก็สำคัญเนาะคือไม่ใช่ว่าโอเคเอเซ่ดีแต่คะแนนยังไงเข้า Harvard ได้ทั้ง SAT ทั้งคะแนน IB ใช่ไหมที่ Fresh เรียนถูกไหมก็คือเป็น International Baccalaureate เนาะมันต้องสูงมากๆไหมใช่ครับคิดคือมันก็คือยิ่งสูงยิ่งดีใช่ไหมครับคือคนส่วนมากที่เขาได้เขาก็จะแบบได้แบบ perfect score หรือว่าอาจจะเกือบ perfect อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราคะแนนไม่ได้สูงที่สุดก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าไม่ได้เขาก็อาจจะต้องมาหาแบบจุดโดดเด่นอื่นๆใช่ไหมครับบางคนที่เฟรชรู้จักเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้คะแนนสูงที่สุดแต่เป็นนักกีฬาระดับโลกอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ใช่ไหมครับหรือเป็นนักดนตรีเคยแบบแสดงในแบบระดับอินเตอร์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็คือสามารถมีจุดขายจุดเด่นก็คือต้องสเปเชียลมากๆแหละต้องหาจุดสเปเชียลตัวเองแต่ถ้าเผื่อคะแนนแล้วกันตอนนั้นคะแนน IB ของ Fresh ได้เท่าไหร่นะครับถามได้ไหมอันนี้ Fresh ขอแบบไม่พูดได้ไหมโอเคครับ just because Fresh รู้สึกดีเทลพวกเนี้ยคือคนถาม Fresh เยอะแล้ว Fresh รู้สึกว่าบางทีแชร์ไปอ่ะมันจะทำให้คนรู้สึกถ้าเราได้ไม่เท่าพี่ Fresh ไม่ apply ดีกว่าอะไรเงี้ยคือ Fresh คิดว่าไอ้พวกตัวเลขแบบ specific เลย Fresh จะขอไม่พูดเพราะคิดว่ามันเป็นแบบเข้าใจphilosophy คือ Fresh คือแบบอยากให้นักเรียนแบบถ้าเขามั่นใจในตัวเองก็สามารถ apply ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเห็นด้วยนั่นเป็น good philosophy เนาะคราวนี้อยากถามเรื่องการเรียนที่ Harvard แล้วกันว่าการเรียนที่มหาวิทยาลัยอันดับ1ของโลกเนี่ยมันยากอย่างที่เขาพูดมั้ยมันยากมั้ยหรือวิชาแต่ละวิชาที่เรียนเนี่ยเขาเป็นยังไงครูสอนเก่งมั้ยอะไรอย่างเงี้ยครับลองเล่าให้ฟังได้มั้ยได้ครับคิดว่าประสบการณ์ของนักเรียน Harvard แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับเชื่อว่าความยากความแบบ stressful อะไรเงี้ยก็คือหลายอย่างก็คือแล้วแต่ตัวนักเรียนตัวเองด้วยว่าเราแบบมีวินัยในการแบบ study มั้ยเราแบบฉลาดแบบ work smart not work hard อะไรเงี้ยก็คือถ้าเรามีเทคนิคในการเรียนนะครับเชื่อว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอกแล้วก็ไม่น่าจะเครียดเกินไปจริงๆแล้วคลาสในที่ Harvard เนี่ยเขา professor Fresh ว่าแบบส่วนมาก 99% น่ะคือเขาอยากเห็นนักเรียนตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่าเขาไม่แบบมาตั้งใจให้ข้อสอบยากๆเพื่อทำให้เราเครียดหรอกอะไรเงี้ยคือถ้าเรามองในมุมนั้นนะก็คือเขาก็จะมี supportแบบ resource ให้เราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบเวลาไม่เข้าใจอะไรก็คือต้องกล้าแบบ ask for help อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรามีความแบบเรียกว่าอะไรแบบ proactive Fresh เชื่อว่ามันก็แบบ manageable เหมือนกันผ่านไปได้ใช่ครับแต่มันก็แล้วแต่ด้วยเพราะว่า
บางเมเจอร์อย่างเงี้ยก็คือสมมุติถ้าเป็นเมเจอร์พวกแบบ pre-med หรือว่าแบบ computer science อะไรเงี้ยมันค่อนข้างเรียนหนักเหมือนกันใช่ครับเพราะว่าพวกการสอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไม่อ่านหนังสือไม่ได้อะก็คือใช่ค่อนข้างเข้มข้นเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เมเจอร์ด้วยครับในแต่ถ้าเป็นเรียนเมเจอร์ที่เกี่ยวกับด้านแบบภาษาอะไรเงี้ยก็คืออาจจะหรือ humanities อะไรเงี้ยเหมือนที่ first เรียน philosophy มาก็บอกตามตรงเลยมันง่ายกว่าคอมไซพอสมควรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราก็ถ้าเรียนในมุมที่ตัวเองแบบถนัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับได้ใช้ strength ของตัวเอง Fresh คิดว่ามันก็ manageable ครับเพราะพี่ว่าความยากง่ายที่ Fresh พูดแหละมันคือความถนัดเนาะอย่างสมมติ Fresh ถนัด philosophy อาจจะเรียกว่าง่ายแต่บางคนอาจจะถนัดอย่างอื่นมันก็แล้วแต่คนเนาะก็คือใช้ strength ตัวเองเป็นประโยชน์ใช่ครับคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบชอบพวกตัวเลขชอบทำแบบข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยบางเมเจอร์มันก็จะง่ายกว่าสำหรับเราแต่ถ้าเราเป็นคนถนัดด้านแบบการเขียนชอบเขียนเอเซ่ชอบทำโปรเจกต์การเขียนอะไรเงี้ยบางเมเจอร์ก็อาจจะเหมาะสมกับคนที่ study แนวนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ตัวเองเนาะว่าเราแบบมี strength มีพรสวรรค์ด้านไหนที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ในการเรียนแล้วในมุมอาจารย์นะครับอาจารย์นี่เขาเก่งมากไหมเขาเป็นคนดังขนาดไหนเขาแบบมีคนที่เป็น philosopher ดังๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับ Fresh ก็มีได้เทคคลาสกับ professor ที่ค่อนข้างดังแบบเป็น top in their field นะครับยกตัวอย่างคุณ Steven Pinker เป็น psychologist ที่ดังแบบติดอันดับแบบต้นๆในโลกเลยเขามีเขียนหนังสืออะไรค่อนข้างโด่งดังใช่ไหมอันนี้ก็คือมีเทคคลาสกับเขาเป็น psychology อะครับซึ่งก็สนุกจริงคือเขาเป็น professor ที่แบบอินกับเนื้อหาที่ตัวเองสอนมากส่วน professor อื่นก็มี Michael Sandel มีสอนด้าน philosophy คนนี้ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันในแวดวง philosophy นะครับแล้วก็นอกเหนือจาก professor ก็จะมีพวกดีนอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงแต่แบบไม่ใช่แบบดาราเลยอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็มีชื่อเสียงแบบในแวดวง academic อะไรเงี้ยในวงการของเขาใช่ครับซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะดีนอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเป็นแบบส่วนหนึ่งใน community ใช่ไหมครับเราก็ได้ไปแบบเขาก็ช่วย support เราด้วยช่วย support เราใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เจอกับคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จในฟิลของเขาทั้งในคลาสรูมด้วยแล้วทั้งในหอในดอมอะไรอย่างเงี้ยครับคือการที่เราต้องอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จเยอะๆอยากถามว่าประสบการณ์ในการต้องแข่งขันกับเขาหรือว่าการต้องอยู่ร่วมกันกับคนที่เป็นหัวกะทิของโลกนะไม่ใช่ของประเทศไทยเนาะของโลกทุกคนเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงพี่เคยฟัง TED Talk อันนึงคือมันชื่อ TED Talk จำชื่อ exact ไม่ได้แต่ประมาณว่าแบบ The Truth About Harvard ซึ่งคนเนี่ยเขาจะพูดว่ามันดูสวยหรูก็ตามแต่พอไปอยู่จริงๆอ่ะบางทีก็มีความเครียดที่สมมติคนนึงที่เก่งมากเข้าไปอยู่ในฟิลตัวเองเนาะแต่พอไปอยู่กับคนที่เก่งเหมือนกันหลายๆคนเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นรู้สึกว่าเหมือน average ไปเลยไหมสำหรับ Fresh มองเรื่องนี้ยังไงแล้วแบบ Fresh รู้สึกว่าการแข่งขันมันมีสูงไหมครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ Fresh คิดว่าเพื่อน Fresh หลายๆคนนักเรียนในที่ Harvard หลายๆคนก็คือจะต้องเผชิญกับไอ้ปัญหาเนี้ยครับบางคนเขาก็เรียกว่า imposter syndrome ใช่ไหมครับก็คือเหมือนเป็นความรู้สึกว่าเราไม่เก่งพอเราเก่งไม่พอเราแบบอยู่ในที่ที่มันแบบทุกคนเก่งมากเราเก่งสู้เขาไม่ได้เราจะรู้สึกด้อยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่เฟรชเชื่อว่าหลายๆคนเขาก็เผชิญกับตัวเองก็คือแม้ว่าคนที่เรามองว่าเก่งที่สุดในห้องเขาก็อาจจะรู้สึกเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราแบบยอมรับว่าเราไม่สามารถเก่งที่สุดในทุกๆมุมได้ใช่ไหมครับแต่อย่างหนึ่งที่เฟรชคิดว่านักเรียนที่ Harvard เขาแบบค่อนข้างเก่งเนี่ยคือเขาค่อนข้างแบบรู้จักตัวตนเองดีอะว่าแบบเรามีพรสวรรค์มี strength ในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติยกตัวอย่างนะถ้ามีนักเรียนคนนึงเขาเก่งด้านแบบอีคอนด้านแบบมุมนึงในแบบอาจจะเป็นแบบท็อปิกนึงในอีคอนที่เขาแบบสนใจมากเขาทำรีเสิร์ชด้านนี้เขาก็จะ passionate กับด้านนี้มากเพราะฉะนั้นถ้าในคลาสอื่นๆเขาแบบไม่ได้เก่งเท่าคนที่เก่งที่สุดในห้องเขาก็ไม่เป็นไรเพราะเขาก็รู้สึกว่าเรามี strength ของเราในด้านนี้ใช่ไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็มองว่าการแข่งขันก็มีอยู่บ้างครับแน่นอนก็คือมันเป็นแบบโรงเรียนที่มีคนที่เขาแบบ competitive หรือแบบอยากเด่นอ่ะอยากเก่งก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็
competition มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับแต่คิดว่ามันก็ในทางกลับกันเรามองว่าแบบมันเป็นเหมือน motivation มากกว่าใช่ไหมครับว่าเราเห็นเพื่อนคนนี้ที่เขาเก่งกว่าเราในด้านนี้เราไม่ได้มองว่าแปลว่าเราแบบไม่เก่งหรือว่าเรามองด้วยความแบบอิจฉาคือมันไม่ใช่เรามองได้ว่ามันเป็นแบบ inspiration มากกว่าว่าเราจะเป็นเหมือนเขาว่าเป็นแรงดันว่าแรงผลักดันว่าถ้าเขาเก่งในด้านนี้เราก็สามารถเก่งในด้านของเราได้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคิดว่าก็แล้วแต่ mindset จริงๆอะครับคิดว่าบางคนที่เขา mindset ค่อนข้างแบบมองโลกแบบในแง่ลบอะไรเงี้ยมันก็คงเครียดแหละเพราะว่าเราไม่สามารถเก่งที่สุดได้ในทุกมุมใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองด้วยแบบทัศนคติแบบมองโลกแบบติดบวกอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันก็จริงๆแล้วก็เป็นแบบเป็น very แบบ powerful experience แต่พี่ว่า เรียนรู้ได้สิ่งที่ Fresh พูดดีมากเนาะคือเรื่องของการว่าแต่ละคนมี strength ของตัวเองแล้วอยากให้มองเอาจุดเด่นตัวเองมาเป็นที่เรียกว่าไงเป็น competitive advantage ละกันเพราะพี่รู้สึกว่าการเรียนในที่ยากๆหรือว่าแม้ว่าการทำงานก็ตามอ่ะคือการที่เรามีคนเก่งๆอยู่รอบตัวเนี่ยเราสามารถใช้ตรงนั้นอ่ะเป็นตัว support เราได้เนาะแล้วเอา strength เราไป contribute ให้เขาก็ strength ของเขามา complement เราได้เหมือนกันใช่ครับซึ่งมันก็เป็น mutual support system ที่ดีทำให้เก่งไปด้วยกันทั้งคู่ใช่ครับคือคิดว่าแบบ spirit การแบบ collaboration การอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะเวลาเราแบบมาทำ group project อย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือถ้าเรารู้ว่าคนนี้เขาเก่งด้านการ programming แต่คนนี้เก่งด้านการแบบ presenting อะไรเงี้ยเราก็สามารถเอา strength ของแต่ละคนมาประกอบกันได้ใช่ไหมครับเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดแทนที่จะแบบทุกคนแบบพยายามมาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบแบ่งงานอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถใช้แบบกิฟต์ของตัวเองในทางที่มีความบาลานซ์ใช่มีความบาลานซ์กันในกลุ่มอันนี้ก็คืออาจจะเป็น1 lesson เลยที่เราจะได้เรียนรู้ใน environment ที่มีคนเก่งเยอะๆก็คือเราต้องมาหาทางแบบทำงานร่วมกันได้อย่างเงี้ยครับทำงานแบบ collaborate ด้วยกันโอเคงั้นคราวนี้ถาม Fresh นึงอยากรู้ว่า Fresh ลองเลือกสัก1วิชาได้ไหมที่ Harvard ที่ Fresh รู้สึกว่าเป็นคลาสที่ eye opening หรือคลาสที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆแล้วเนื้อหาของมันเป็นยังไงครับอันนี้ก็คือพูดถึงแบบเป็นคลาสใช่เป็นคลาสครับโอเค Fresh คิดว่าคลาสนึงที่ Fresh ค่อนข้างที่แบบ memorable สำหรับ Fresh นะครับที่ Fresh ชอบแล้วก็ enjoy มากก็คือเป็นคลาส philosophy แรกของ Fresh เลยชื่อว่า happiness ใช่ครับเกี่ยวกับด้านความสุขเกี่ยวกับเรื่องความสุขนะครับคือนี่คือชื่อคลาสเลยเหรอชื่อ happiness เลยเหรอคือชื่อคลาสเลยใช่ครับแล้วก็คือเป็นคลาสที่ติดใจ Fresh มากเนื่องจาก1คือเนื้อหาเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตเราได้เลยคือเรามักจะมองว่า philosophy ปรัชญาแบบพวก humanities เนี่ยมันจะแบบ abstract ใช่ไหมครับมันเป็นแบบทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่มีแบบผลกระทบกับชีวิตเราแต่อันเนี้ยคือมันกลับกันเลยคือจริงๆแล้วอะเราเรียนเกี่ยวกับ philosophy ด้าน happiness ของแต่ละคนเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้สำหรับตัวเราเองได้เลยว่าเราทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นความสุขเนี่ยแปลว่าอะไรหมายถึงอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญคือในยุคแบบ modern day ในยุคทุกวันนี้เราเรียนรู้อะไรได้บ้างจาก philosopher ที่เขามีมาหลายร้อยหลายพันปีแล้วอะไรเงี้ยก็คือการ adapt แบบพวก philosophy เนี่ยเพื่อเข้าใจบริบทแบบสังคมแบบทุกวันนี้อะไรเงี้ยคือมันเป็นคลาสที่ค่อนข้างน่าสนใจครับคิดว่าที่น่าสนใจก็คือได้เรียนรู้จากมุมมองฟิโลโซเฟอร์หลากหลายใช่ไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ Fresh ประทับใจเกี่ยวกับคลาสนี้ก็คือ professor คือ professor คนนี้เป็นเหมือนแบบในนิยายเลยอ่ะคือเขาจะเป็นเหมือน Rodin professor เขาจะเป็นแบบ professor แบบแปลกๆนิดนึงอ่ะแบบมีคาแรคเตอร์ของตัวเองค่อนข้างมีความเป็นตนเองค่อนข้างสูงใช่ไหมครับคือเขาก็จะแบบเป็นคนแบบเดี๋ยวยกตัวอย่างคือเขาแบบตัดผมตัวเองอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยหาช่างตัดผมเขาคิดว่าการตัดผมเองเนี่ยมันจะแบบสร้างให้เรามีความเป็นแบบตัวตนเองแบบช่วยสร้างแบบแฮปปี้เนสให้เราเขาแบบกินอาหารอยู่แบบไม่กี่ชนิดเห็นเขาบอกเขากินแบบอาหารประมาณ 4-5 ชนิดเองอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบมีไดเอทที่ simple มากแล้วก็เป็นคนแบบไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยคือ minimalist มากๆ minimalist ใช่ครับคือเขาเป็นคนที่แบบมีปรัชญาชีวิตแบบค่อนข้าง strong อ่ะว่าเราต้อง
ทำตัวแบบนี้ถึงจะแบบมีความสุขอะไรเงี้ยซึ่งเห็นแล้วเราไม่มักจะไม่ค่อยแบบพบปะเจอคนแบบนี้เนาะคือมันก็เป็นเหมือนแบบคนที่ใช่เป็นเอกลักษณ์มากอะไรเงี้ยก็คือได้การที่ได้เรียนจากเขาเนี่ยก็คือน่าสนใจมากก็คือแบบเหมือนได้สัมผัสได้เรียนรู้จากแบบคนที่เขามีความคิดที่แบบแตกต่างจากเราไปแล้วFresh ลองแชร์สักทิปนึงที่เรียนจากคลาสได้ไหมที่ Fresh บอกว่าแบบมันเอา practical ถูกไหมมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ theoretical แต่มันสามารถ apply ชีวิตจริงได้เนาะลองแชร์สักตัวอย่างทิปนึงที่ทำรู้สึกว่าแบบพอเรียนปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้กับชีวิตจริงเนี่ยทำให้ชีวิตเนี่ยแฮปปี้ขึ้นตามชื่อคลาสได้ครับอย่างหนึ่งเลยที่เราเรียนในคลาสเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง social connection การแบบ connect กับแบบเพื่อนฝูงหรือครอบครัวอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ professor เนี่ยเขาก็คิดว่าเหมือนแบบในยุคทุกวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียมีโทรศัพท์มีความหมายของไอ้โซเชียลคอนเนคชันเราอ่ะมันจะน้อยลงเพราะว่าเราสามารถแบบคอนเนคกับคนได้อย่างง่ายๆเลยใช่ไหมครับคือจะโพสต์ลง IG Story อะไรเงี้ยก็คือจะคอนเนคได้กับหลายร้อยหลายพันคนมันง่ายเกินไปจนเราแบบเหมือนไม่สัมผัสถึงแบบความหมายของ connection นั้นแล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบ connection is cheap nowadays ใช่ไหมครับก็คือในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีคนที่เรารู้จักแบบใน circle เราไม่กี่คนอาจจะมีแค่ครอบครัวมีเพื่อนแบบ 2-3 คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะการ spend time เนี่ยก็คือจะเป็นแบบ physical ใช่ไหมครับคือเราจะแบบได้ spend time in real life เพราะฉะนั้นเขาก็tips อย่างนึงเลยเนี่ยก็คือแบบการที่เราจะมาโฟกัสใน in person แบบ physical connection กับคนรอบข้างเราเนี่ยมันจะทำให้ connection เราแบบมีคุณภาพมากกว่าการที่เราจะไปแบบ connect กับคนหลายร้อยพันคนในโดยการใช้โซเชียลมีเดียครับซึ่งมันก็มีข้อดีของมันแต่ว่าบางทีเราลืมไปว่า connection ที่มีคุณภาพมีความหมายที่แท้จริงเนี่ยมันคือ connection ที่เรามีกับคนในphysical space มากใช่ๆเพราะเหมือนกับถ้านึกภาพอย่างตอนเด็กแล้วกันตอนเราเด็กเวลาจะแบบติดต่อคนที่สมัยก่อนต้องมี MSN หรือต้องโทรศัพท์โทรหาหรือส่งจดหมายส่งจดหมายเมื่อก่อนเลยก็คือเป็นแบบ10 pounds สมัยเด็กๆใช่ไหมซึ่งอันนั้นมันก็รู้สึกเลยว่ากว่าจะได้1 message จาก1 connection เนี่ยเฮ้ยมันได้ยากมากแล้วคนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็คือมันก็ไม่มีอย่างอื่นให้ทำแล้วกันคือ you are always presentแต่เดี๋ยวนี้คือพออย่างที่ยูบอกว่า connection เป็น cheap เนี่ยยูก็ต่อให้อยู่กับเพื่อนยูก็อยากไป connect กับคนอื่นนู่นนี่บ้างใช่ครับก็เหมือนนึกซะว่าแบบสมมุติวันเกิดเราอย่างเงี้ยมีคนส่งข้อความมา happy birthday กับมีคนนึงแบบทำ hand written card อะไรมาให้อย่างงี้ใช่มั้ยมันก็ไอการที่เราแบบได้ทำแบบ hand written card เนี่ยมันก็จะสื่อถึงแบบความหมายความ caring มากกว่าการแบบใช้โซเชียลมีเดียใช่มั้ยเพราะฉะนั้นเข้าใจครับ1 practical tip เลยก็คือให้เราแบบให้น้ำหนักกับ in person connection มากกว่า social media ครับ very good ดีมากโอเคคราวนี้ขอ move topic จากเรื่อง academic แล้วกันเนาะไปสู่เรื่องของ activities เนาะว่าที่ Harvard เนี่ยมันมี activities ประเภทไหนบ้างที่ตอนนั้นหรือว่า fresh join หรือว่าไหนที่น่าสนใจบ้างอะครับครับ activity ที่ Harvard นี่มีหลากหลายมากก็คือสำหรับเชื่อว่าแบบทุกคนเลยก็สามารถหากิจกรรมที่ตัวเองแบบชอบแล้วก็มี energy มี passion มาทำ activity project ต่างๆเนี่ยคือทุกคนในมหาลัยเนี่ยมีแบบ passion เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบมีคลับมี organization แบบเกี่ยวกับแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่นึกได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือการ join activity เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายมากส่วนตัว Fresh ที่มีทำ activityหรือ organization ต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายครับที่สามารถเอามาแชร์ได้เลยอาจจะแชร์2 organization นะครับอันนึงที่ Fresh ทำคือเกี่ยวกับเรื่องmental health counseling นะครับก็คือเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า peer counseling ครับก็คือเป็นนักเรียนที่เขามาทำ training เพื่อไปเป็นแบบ counselor ให้กับเพื่อนคนอื่นๆนะครับก็คือกลุ่มอันเนี้ยชื่อว่า contact ก็คือเป็นมีกลุ่มนี้มีนักเรียนประมาณ 15-20 คนอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือจะทำแบบเทรนนิ่งเหมือนเป็นเทอราปิสต์อะครับจากนั้นเราก็จะมีออฟฟิศของเราเองซึ่งตอนเวลา 20:00 นถึง 5:00 นเนี่ยเราจะทำเป็นแบบ Open Office ก็คือใครจะเดินเข้ามาก็ได้เราก็จะเดินเข้ามาแล้วก็จะแบบ
ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องแบบปัญหาของเขาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องการเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องแฟนอะไรเงี้ยก็คือเข้ามาแบบระบายอารมณ์ได้พูดง่ายๆแล้วเราในฐานะเป็น peer counselor ก็คือจะช่วยฟังอย่างนึงก็คือเป็นผู้รับฟังใช่ไหมครับฟังเกี่ยวกับปัญหาคนอื่นๆเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยบางทีเวลาเราเครียดหรือมีแบบ anxiety เรื่องอะไรเนี่ยบางทีแค่มีคนมาฟังเรามันก็ช่วยมากแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนแบบเป็นผู้ฟังให้กับผู้อื่นให้หรือว่าอาจจะแบบให้คำแนะนำบ้างอะไรช่วยแบบชี้แบบจูงในทางในทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเป็นพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นแบบ therapist friend อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีคนมาเข้าหาเราอันนี้ก็คือเป็น activity ที่แบบ1คือเลยคือค่อนข้างสนุกใช่ไหมครับได้ฟังได้พูดคุยได้แบบ connect กับคนอื่นๆ2เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเราได้ช่วยเพื่อนซึ่งเหมือนที่เราคุยกันก็คือ Harvard มันก็เป็น environment ที่ค่อนข้าง high pressure ค่อนข้าง stressful ใช่ไหมครับใช่การที่เราแบบสามารถไปเป็น resource ให้กับผู้อื่นอันนี้ก็เป็น activity ที่แต่ดู fresh ค่อนข้างที่จะ involve เรื่อง mental health เยอะเนาะเพราะที่เมื่อกี้เล่าตอน high school ใช่ไหมก็ทำเหมือนกันใช่ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นแบบ interest ของเราที่เรามีใน high school เราก็สามารถเอามาต่อยอดเอามาส่งเสริมได้ที่ Harvard ใช่ไหม fresh คือว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยเขาก็มี passion ของเขาที่เขามีมาอยู่แล้วเขาก็เอามาต่อยอดทำโน่นทำนี่หรือว่าบางทีอาจจะเป็น passion แบบใหม่ๆเลยก็มีแล้วก็อีก organization นึงที่ fresh join ที่ fresh ชอบมากชื่อว่าHPAIR HPAIR อันนี้เป็น organization ที่จัด conference เป็น professional แบบ networking skill building event ให้กับ working professional ในทวีปเอเชียแต่ละปีก็คือจะรู้สึกว่าปีนี้เขาจัดที่ประเทศไทยด้วยแต่ว่า Fresh ไม่ได้ involve ปีนี้เพราะ Fresh ก็คือเรียนจบมาแล้วแต่ว่าที่ Fresh involve ในปีของ Fresh เนี่ยก็คือได้ไปที่ดูไบครับอันนี้ก็คือเขาก็จะพาเราแบบบินไปที่ดูไบแล้วก็ไปอยู่ในแบบโรงแรมรีสอร์ท5ดาวแบบหรูมากคือ Harvard เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีเงินเยอะมากใช่มั้ยครับเพราะฉะนั้นการในการทำ activity อะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ต้องเสียตังค์เลยส่วนมากคือสปอนเซอร์ตลอดทุกอย่างใช่คือมหาลัยเขาจะสปอนเซอร์อันนี้ก็คือใช่ครับก็คือมีทีมประมาณ 30-40 คนก็คือบินไปดูไบแล้วก็คือไปจัดคอนเฟอเรนซ์นี้ก็คือค่อนข้างสนุกเพราะว่าเราได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็ความรู้สกิลอะไรที่เราได้จาก Harvard เนี่ยเราก็ไปแชร์กับคนอื่นๆที่เขาไม่ได้เรียน Harvard ก็คือคืออันนี้ไม่ใช่แค่ลิมิตแค่เด็ก Harvard ถูกมั้ยมันเป็นใช่ครับอันนี้คือจริงๆแล้วคือเป็น working professional แบบที่ไหนก็ได้ในเอเชียสามารถสมัครเพื่อเข้ามา join conference เราได้แต่ organize โดย Harvard แต่ organize โดยนักเรียน Harvard ใช่ครับเพราะฉะนั้นเข้าใจใช่ครับเพราะฉะนั้นพวก speaker อะไรของเราหลายๆคนเนี่ยก็คือจะเป็น Harvard alumni ก็คือศิษย์เก่าของ Harvard อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาพูดเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสนุกครับแล้วก็คือในคลับของเราเองเนี่ยก็คือจะเป็นคอมมูนิตี้ที่แบบเป็นเพื่อนกันพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นเฟรนด์กรุ๊ปกันไปเพราะฉะนั้นอย่างนึงเกี่ยวกับพวกแอคทิวิตี้พวกเนี้ยก็คือมันสามารถสร้างให้เราได้แบบคอนเนคชั่นกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่จะอยู่เมเจอร์อื่นถูกมั้ยอยู่เมเจอร์อื่นอยู่คลาสแบบเยียร์อื่นๆอะไรเงี้ยคืออย่างนึงที่เฟรชชอบเกี่ยวกับ Harvard คือคนสามารถแบบเป็นเพื่อนกับใครก็ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นคนแบบสัญชาติอื่นเชื้อชาติอื่นเป็นคนแบบอื่นๆเมเจอร์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือเฟรนด์กรุ๊ปที่ Harvard เนี่ยค่อนข้าง diverse มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แบบพบปะเจอคนที่เขามีแบ็คกราวด์ที่แตกต่างจากเราไปอะไรได้มุมมองใหม่ๆใช่ได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้เจอแบบวัฒนธรรมความคิดหลากหลายอย่างเงี้ยก็คืออันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ Fresh มองว่าค่อนข้าง valuable กับชีวิตเราครับอันนี้เมื่อกี้ Fresh พูดได้ดีมากเพราะมันกำลังจะ lead สู่ topic ต่อไปเนาะก็คือเรื่องของ professional network รวมถึงการหางานการที่ recruit งานเนาะคือการที่เราจบจากมหาลัยอันดับ1ของโลกเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าหลายๆบริษัทก็คงอยากได้ตัวเราไปทำงานเนาะคือมันมีตัวที่เป็นพวกแบบ networking opportunity แต่เยอะไหมแบบบริษัทไหนที่แบบมา recruit ที่ campus เยอะไหมรวมถึงว่าแบบจบไปส่วนใหญ่ถ้าเด็กในด้าน philosophy เนี่ยเขาไปทำงานอะไรกันอะไรเงี้ยครับครับถ้าพูดถึงด้าน philosophy เลยจริงๆแล้วส่วนมากเขาก็คือไปเรียน grad school ต่อไปเรียนต่อแบบไปเป็นแบบ professor อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลากหลายคณะเนี่ยก็คือนักเรียน Harvard ก็คือมักจะไปแบบทำ PhD ต่อไปเรียนต่อบางคนก็ไปเป็น professor ไปเป็นแบบ scholar ต่างๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเป็น outcome นึงที่มีนักเรียนหลายคนที่เขาก็คือมุ่งมั่นแบบอยากจะทำ
path เนี่ยครับส่วนที่ Fresh เรียน Com Sci มาเนี่ยก็คือมี opportunity ในการแบบไปทำงานด้านแบบ software engineering product management อะไรเงี้ยก็คือมีโอกาสในด้านนั้นเหมือนกันคือส่วนใหญ่มันก็คือจะตามเนเจอร์เลยครับพวกนักเรียนที่เขาเรียนพวก econ applied math อะไรเงี้ยเขาก็ส่วนมากไปทำงานต่อด้านแบบ finance consulting อะไรเงี้ย investment banking อะไรมันก็จะมีแบบช่องทาง pathway ของเขาซึ่งบริษัทพวกเนี้ยก็คือบางบริษัทนะครับไม่ใช่ว่าทุกบริษัทแต่บางบริษัทเนี้ยก็คือค่อนข้างแบบชอบ recruit นักเรียนจาก Harvard จากมหาลัย Ivy League เพราะว่าหลายๆครั้งครับพวก manager เองตัวเขาก็คือเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนอยากมาหาแบบเหมือน credential ใกล้ๆกันใช่ครับแบบgeneration ต่อไปเขาก็อยากแบบอยากดึงแบบ talent จากมหาลัยพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือพวกแบบ career fair อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีพวกบริษัทโดยเฉพาะพวกบริษัท finance consulting อะไรเงี้ยมาจัดแบบ on campus recruiting event เยอะก็คือจะซึ่ง Fresh ก็เคยไปมันก็จะเป็นแบบไปที่แบบส่วนใหญ่เขาจะแบบบุ๊กแบบเป็นโรงแรมแบบเป็น event space เราก็จะเข้าไปแบบไป network มี drinks มีเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยกับเขาก็จะมี presentation แล้วเราก็สามารถไปฝากอีเมลเราฝากแบบ contact เราอะไรแล้วเขาก็จะติดต่อเรามาหรือว่าเราจะแบบไปจับมือคุยกับแบบพวก recruiter manager อะไรเลยก็ได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นทางลัดเนาะก็คือแทนที่จะไป apply แบบตาม job board อะไรเราก็สามารถแบบ have a foot in the door ได้เลยใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ทุกอุตสาหกรรมใช่ไหมเช่นเทคอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีแบบ networking opportunity เท่าคือทุกคนค่อนข้างแบบมีโอกาสเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเรียนมหาลัยอะไรนะครับก็คือก็ต้อง apply แบบผ่าน job board เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแล้วแต่อุตสาหกรรมเลยแล้วแต่แบบว่าเราอยากไปทำแบบด้าน industry ไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าส่วนมากก็คือการที่เราแบบมีแบบ Harvard อยู่ในเรซูเม่อย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวช่วยอยู่แล้วแน่นอนเพราะคนเขาก็จะมองอย่างแรกเลยว่าเราเป็นคนฉลาดเราเป็นคนเรียนเก่งอะไรเงี้ยซึ่งการเรียนเก่งก็ไม่ได้แปลว่าจะทำงานเก่งเสมอไปแต่อย่างน้อยมันแสดงให้เห็นว่าเราแบบมีวินัยแบบ discipline แบบเป็นคนหัวดีอะไรเงี้ยมันก็คือแบบเป็น good first impression มันเหมือนกับเป็นการสร้าง minimum standard แหละคือพอเขาเห็นแบรนด์ Harvard เนี่ยเขารู้ว่า expect standard เนี่ยยังไงก็สูงคือเข้าใจแหละว่าเด็กแต่ละคนอย่างที่ Fresh พูดเนาะก็จะ diverse ไปบางคนอาจจะเรียนเก่งไม่ได้แปลว่าทำงานเก่งแต่การที่มี Harvard ในชื่อมันก็เป็นการ raise standard ใช่ก็เป็น branding ระดับหนึ่งแล้วใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ช่วยคนหางานได้ไม่ได้แปลว่าจะการันตีว่าจะได้แต่ก็คิดว่าเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ Fresh จะไฮไลท์ก็คือที่ Harvard เขาก็มี resource สำหรับการพัฒนาแบบ career ของตัวเองด้วยเขาก็จะมี advisors แบบเราสามารถนัดเข้าไปให้เขาช่วยเราปรับปรุง resume หรือให้เราช่วยแบบ interview prep อะไรอย่างเงี้ย Harvard เขาก็จะมี career center ใช่ไหมครับซึ่งคนที่มาทำงานใน career center เนี่ยหลายๆคนก็คือคนที่เขาเคยผ่านวงการพวกนี้มาแล้วเขาก็จะมีความรู้แบบ insiderแบบวงในอะไรเงี้ยมาสามารถแชร์กับเราหรือว่ามี alumni database ก็คือศิษย์เก่าของนักเรียน Harvard ที่เขาแบบมาวางชื่อวางอีเมลไว้บอกว่าให้นักเรียนในอนาคตติดต่อเรามาได้เลยนะสมมุติ Fresh แบบสนใจบริษัทเนี้ย Fresh ก็ไปเสิร์ชใน database ได้ว่าสนใจคนที่ทำงานบริษัทนี้ในตำแหน่งนี้มีศิษย์เก่า Harvard คนไหนบ้างเราอีเมลไปส่วนมากเขาก็จะตอบมาแล้วเขาก็จะยินดีที่จะแบบช่วยแนะนำเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ soft network ได้alumni network ที่เรามีใช่ครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเอามาleverage ได้ในการหางานหรือว่าในการแบบ level up ใน career ของตัวเองครับตัว Fresh เองตอนนี้นี่ Fresh ทำอะไรนะครับFresh อันนี้จริงๆแล้วยังไม่มีแพลนที่ solid เลยเพราะก็กำลังเลือกอยู่ครับว่าจะไปในทางไหนนะครับแต่ตอนนี้ครับก็คาดว่าจะทำงานด้านproduct management ในวงการเทคครับก็นี้ก็ยังเลือกระหว่าง offer อยู่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะไปที่ไหนแต่ว่าก็ครับก็จะประมาณแต่ Fresh ก็มีบอกว่า Fresh ก็ทำพวกช่วยเหลือเด็กบางคนที่ต้องการติวหนังสืออะไรอย่างงี้ป่ะใช่ครับคือตอนนี้ Fresh จะทำ summer course นะครับสำหรับนักเรียนเพื่อ
นักเรียนไฮสคูลนะครับเพื่อเตรียมตัวการอัพพลายมหาลัยท็อปสคูลในอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้ามีใครดูวิดีโอนี้อยู่สนใจติดต่อมาได้ครับเดี๋ยว Fresh จะมีเอาเป็นลิงก์ให้ได้ครับเป็นชื่อเป็นลิงก์รายส่วนตัวเป็นรายส่วนตัวก็ได้ครับสามารถติดต่อมาหรือจะติดต่อมาคุยขอคำแนะนำได้ครับ Fresh ยินดีที่จะแนะนำนักเรียนไทยคนอื่นๆครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ซันช่วยแชร์ด้วยได้เลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปท็อปิกสุดท้ายแล้วกันที่จะคุยวันนี้ก็คือว่าการที่ Fresh เรียน Harvard เนี่ยแปลว่าต้องอยู่ที่บอสตันถูกไหมเพราะในบอสตันเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นคอมมูนิตี้ที่มีหลากหลายมหาลัยเนาะมีตั้งแต่ Harvard MIT BU Boston College Northeastern ทัฟหลายที่มากเลยคราวนี้ครับอยากรู้ว่าการที่เราอยู่ในสังคมที่มีสกอลาร์เยอะมีคนที่เป็นนักศึกษาเยอะเนี่ยเราได้มีเป็นเน็ตเวิร์กกับมหาลัยอื่นไหมมันมีการทำกิจกรรมร่วมกันกับพวกยูอื่นๆหรือเปล่าครับใช่ครับอันนี้คือเป็นเน็ตเวิร์กที่แบบ rich มากคือมีนักเรียนจากหลากหลายคือ Harvard ก็หลากหลายแล้วแต่มีมหาลัยพวกนี้มันก็ยิ่งหลากหลายอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็มีนักเรียนเยอะมากบอสตันเนี่ยก็คือแบบเป็น student town เลยก็คือไปไหนไม่ว่าจะไปแบบคาเฟ่ไปโรงหนังไปห้องสมุดอะไรคือทุกอย่างแบบมี student age แบบ population เยอะมากใช่ไหมครับซึ่งอันนี้เฟรชคิดว่ามันก็มีข้อดีในหลายๆมุมก็คืออย่างหนึ่งก็คือด้านแบบการแบบหาเพื่อนอะไรเงี้ยคือคนส่วนมากเนี่ยก็จะมีเพื่อนแบบกลุ่มแบบหลักๆอยู่ก็คืออยู่ที่ Harvard ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราแบบมีเพื่อนที่เขาอยู่โรงเรียนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราด้วยเพราะเราก็สามารถแบบได้วันไหนแบบอยากไปเจอเขาแบบได้ออกไปจากแบบ Harvard Bubble ใช่ไหมครับได้ออกไปสัมผัสใช่ไปสัมผัสแบบมหาลัยอื่นๆอะไรเงี้ย Fresh ก็มีเพื่อนบางคนที่เรียนไฮสคูลด้วยกันแล้วตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่ BU เรียนอยู่ที่ Tufts อะไรเงี้ยบางทีจะแบบนัดเจอแบบกินข้าวกันอะไรเงี้ยมันก็ดีมันแบบทำให้ตัวเราได้ใช่เปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยซึ่งก็สร้าง good network ให้เราได้สามารถไปแบบเจอกับนักเรียนคนอื่นๆด้วยใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้ใช่ก็คือคิดว่าด้านโซเชียลเนี่ยก็ค่อนข้าง strong นะครับเพราะว่ามันมีโรงเรียนเพราะ Fresh เป็นคนไทยคนเดียวที่ Harvard เพราะฉะนั้นต้องหาคนไทยที่อยู่ใช่ครับคนไทยอื่นแบบกิจกรรมด้านแบบไทย society เนี่ยเพราะ Harvard คือแบบไม่ค่อยมีคือก็จะเน้นไปทางแบบ MIT Northeastern อะไรเงี้ยเขาจะมีนักเรียนไทยมากกว่าเขาก็จะมีกลุ่มนักเรียนไทยที่เขาจัดแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะเข้าไปจอยด้วยเพราะฉะนั้นการแบบทำแบบพวกมิกเซอร์อะไรเงี้ยระหว่างหลายๆสถาบันอันเนี้ยก็เป็น good experience เหมือนกันคิดว่านักเรียนหลายๆคนที่ Harvard ก็จะ appreciate แบบการที่ได้ออกนอก Harvard bubble ไปพบเจอเพื่อนๆคนอื่นๆครับโอเคได้คิดว่าวันนี้ครบถ้วนทุก topics เนาะก็ขอบคุณมากนะครับ Fresh ที่มาแชร์เรื่อง Harvard ให้ฟังเนาะก็อย่างที่บอกว่าใครสนใจอยากเรียน Summer Course กับ Fresh ก็ติดต่อ Fresh ส่วนตัวไปได้เนาะเดี๋ยวแอด Line แอด IG ตรงนี้ให้เราสามารถติดต่อ Fresh ได้ก็ hopefully วันหนึ่งเราจะได้ไป Harvard จริงๆเพื่อไปรีวิวที่นั่นเนาะว่าเดินเป็นยังไงอาจจะให้วันนั้นน่ะให้ Fresh พาแน่นอนครับเดี๋ยวพาไปแต่วันนี้เราคุยก่อนแบบมาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้รู้ครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับเพจ UDD ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนบ๊ายบาย